สวัสดีครับผมได้เห็นข่าวหนึ่งนะครับที่มีคุณผู้หญิงอายุ31ปีไปหาหมอด้วยอาการตาแดงและเจ็บคอปรากฏว่าหมอวินิจฉัยเนี่ยว่าเป็นทอนซิลอักเสบแล้วก็ได้ฉีดยาแก้แพ้นะฮะอาการเนี่ยไม่เพียงไม่ดีขึ้นนะครับแต่กลับแย่ลงมีผื่นทั่วตัวเลยนะครับเจ็บปวดนะครับมีแผลในปากเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วกลับไปนอนโรงพยาบาลได้ยาแก้แพ้ตัวเดิมเนี่ยซ้ำอีก2 ครั้งรวมทั้งหมดเป็น3 ครั้ง ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยไปเจอว่าแพ้ยารุนแรงนะครับเป็นโรคที่เราเรียกว่าสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมนะฮะรักษาพ้นวิกฤตเรียบร้อยแล้วกลับบ้านแล้วนะครับแต่มีผลข้างเคียงระยะยาวตามมาก็คือเสียโฉมนะครับผมก็ร่วงนะครับสายตาก็มองไม่ชัดอีกเลยนะฮะรวมทั้งผิวหนังเนี่ยก็ไม่กลับเข้าสู่ปกตินะฮะเรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายแง่มุมที่ผมคิดว่าน่าจะต้องเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันเลยนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังในมุมมองของผมนะครับว่ามีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับกรณีนี้เนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความเห็นใจมากๆกับคุณผู้หญิงคนนี้นะครับเพราะว่านอกเหนือจากเสียโฉมนะครับสายตามีปัญหาแล้วยังต้องตกงานอีกนะครับแล้วก็โรคนี้เนี่ยต้องเห็นใจทุกฝ่ายเพราะว่ามันเป็นโรคที่ต่อให้คุณวินิจฉัยทันนะครับรักษาทันเนี่ยผลระยะยาวของมันเนี่ยก็เจอเกือบจะทุกคนเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยที่คุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุ31ปีนะฮะวันที่18มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยแกมีตาแดงแล้วก็เจ็บคอก็ไปหายามาทานเองนะครับปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้นทีนี้ไปหาหมอวันรุ่งขึ้นนะครับหมอก็บอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบได้ยาแก้แพ้แบบฉีดไปฉีดกลับบ้านไปเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นแต่แย่ลงอีกต่างหากคือมีผื่นขึ้นทั่วตัวเลยแล้วมีปากบวมด้วยนะครับแล้วก็เจ็บตามตัวมากขึ้น กลับไปหาหมอซ้ำอีกรอบหนึ่งคราวนี้หมอบอกว่าอาจจะเป็นอีสุกอีใสนะครับก็ให้แอดมิดเข้าโรงพยาบาลได้ยาแก้แพ้ตัวเดิมอีกนะครับก็ไม่ดีขึ้นอีกกับแย่ลงอีกนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยคือจำเป็นจะต้องลง ICU เลยนะครับได้ยาแก้แพ้อีกเนี้ยเป็นครั้งที่3ครั้งที่3ที่ได้ไปนี่รู้สึกว่าเริ่มเบลอเริ่มไม่รู้สติละชาไปทั้งตัวเลยนะครับก็สุดท้ายวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่เรียกว่าสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเดือนเลยนะครับมีเปลี่ยนโรงพยาบาลด้วยแล้วกลับมาสู่โรงพยาบาลเดิมสุดท้ายก็รวมๆทั้งหมดก็ประมาณ 2-3 เดือนกว่าจะได้กลับบ้านนะครับมันมีประเด็นหลายอย่างประเด็นแรกที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังก็คือสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยจริงๆไม่ใช่การแพ้ยานะมันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายที่ทำให้ผิวหนังของเขาเนี่ยเกิดการอักเสบและหลุดลอกออกมานะครับโดยสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยมันมีภูมิต้านทานที่จับกับอะไรสักอย่างที่ผิดปกตินะครับจะเป็นยาก็ได้หรือจะเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วมันภูมิต้านทานตรงนี้ไปต่อต้านผิวหนังนะครับทำให้ผิวหนังเนี่ยมันหลุดลอกออกนะครับนอกเหนือจากผิวหนังแล้วเยื่อเมือกต่างๆเช่นเยื่อบุตานะครับเยื่อบุช่องปากช่องคอช่องจมูกทางเดินอาหารปอดทางเดินปัสสาวะนะครับระบบสืบพันธุ์สามารถที่จะมีปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะครับสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับอีกโรคหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า TENS TENS นะครับ Toxic Epidermal Necrolysis นะครับ TENS ตัวนี้เนี่ยคือมันมีความแตกต่างกันที่ความปริมาณผิวหนังที่มีปัญหานะครับถ้ามันต่ำกว่า 10% เนี่ยเราจะเรียกว่าสตีเฟนจอห์นสันนะครับถ้าอยู่ที่ 10-30%เราจะเรียกว่าสตีเฟนจอห์นสันโอเวอร์แลปกับตัวTENS นะครับถ้ามากกว่า 30% เป็น TENS แน่นอน TENS นี่คือแน่นอนว่ามันเป็นเยอะมากกว่ามันก็ต้องอันตรายแล้วก็มีอาการหนักกว่านะครับจากที่ผมดูในกรณีของคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่หน้ามีนะครับในรูปถ่ายมาที่หน้ามีที่คอมีนะครับอย่างน้อยๆตรงหัวเราเนี่ยจะประมาณ 9% ของผิวหนังทั้งหมดนะครับตรงหน้าอกเนี่ยนะฮะก็น่าจะประมาณนั้นเหมือนกันดังนั้นคนนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นสตีเฟนจอห์นสันที่ค่อนข้างไปทางเทนส์ก็คือหมายความว่าสตีเฟนจอห์นสันที่รุนแรงแล้วนั่นเองนะครับแล้วสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยมันเกิดได้ยังไงตรงนี้สำคัญแล้วนะครับสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมส่วนใหญ่แล้วนะฮะมักจะเกิดจากการแพ้ยานะครับมักจะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกิดจากการแพ้ยานะครับมีข้อสังเกตยังไงในเคสนี้ที่ผมว่ามันแปลกอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยวันที่18บอกว่ามีตาแดงแล้วมีเจ็บคอนี่อาจจะเป็นอาการแรกของสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมก็ได้ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้มีการใช้ยาอะไรเลยมาก่อนแล้วอยู่ๆมันมีตาแดงกับเจ็บคอนั่นอาจจะเป็นสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมซึ่งเกิดจากการติดเชื้อบางประเภท
นะครับยกตัวอย่างเช่นเชื้อที่เราเรียกว่าไมโครพลาสมาเชื้อตัวนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดสตีเวนจอห์นสันซินโดรมได้นะครับแต่ทีนี้สมมุติว่าไออาการตาแดงและเจ็บคอเนี่ยเป็นจากการไม่สบายติดเชื้อไวรัสธรรมดาไวรัสตาแดงนะฮะแล้วไปหาหมอตอนช่วงนั้นเนี่ยผมเห็นว่าเขาไปซื้อยามากินนะครับยามากินเนี่ยยาอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่าปกติเนี่ยกินยาแล้วมันจะต้องหายแสดงว่าน่าจะเป็นยาที่เคยกินอยู่เดิมนะครับดังนั้นไอยาที่กินอยู่เดิมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ต้นเหตุของการแพ้ครั้งนี้นะฮะเนื่องจากถ้าเขาเคยกินมาแล้วนะมันกินอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะมาถึงประเด็นที่คนสงสัยกันหมอวินิจฉัยผิดแล้วฉีดยาแก้แพ้เข้าไปตรงนี้เนี่ยผมสงสัยมากเลยนะครับเพราะว่ายาแก้แพ้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เกิดสตีเวนสันจอนซินโดรมแล้วมันก็จะไม่เกิดเทนส์อันนี้สำคัญมากถามว่าทำไมสำคัญนะครับเพราะว่าสตีเวนจอห์นสันซินโดรมที่เกิดจากการแพ้ยาสมมุติเป็นการที่แพ้จริงนะมันมียาไม่กี่ตัวที่ทำให้แพ้ตัวที่1ยาโรคเกาต์อะโลพิรินอลตัวที่2ยากันชักชนิดต่างๆเช่นเฟนิโทอินคาร์บามาไซปีนพวกนี้เป็นต้นนะครับตัวที่3ยากลุ่ม NSAIDs non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับพวกนี้เป็นยาแก้ปวดยาลดการอักเสบยาลดไข้แบบฉีดเข้าไปนะครับเช่นไดโครฟินักแบบฉีดอย่างนี้เป็นต้นนะไอ้3ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักๆเลยที่ทำให้เกิดการแพ้รุนแรงได้ตัวที่4ตัวนึงก็คือยากลุ่มซัลฟานะครับเช่นยาแบคทริมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ4ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดสตีเวนจอห์นสันซินโดรมทีนี้สมมติว่ายาแก้แพ้ที่เขาฉีดเข้าไปตอนนั้นเนี่ยนะมันเป็นยาแก้แพ้จริงๆซึ่งเราเรียกว่าแอนตี้ฮิสตามีนสมมุตินะถ้ากรณีนี้3เข็มนั้นเป็นแอนตี้ฮิสตามีนทั้งหมดเลยยกตัวอย่างเช่นยา CPM ที่เรารู้จักคลอร์ฟิเนเรมีนสมมุติว่าเป็นตัวนั้นจริงๆนะเคสเนี้ยน่าจะเป็นเคสแรกของโลกเลยทีเดียวที่เกิดจากการแพ้ยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนแล้วเป็นสตีเวนจอห์นสันซินโดรมดังนั้นสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าสมมุตินี่เป็นยาแก้แพ้จริงเนี่ยอันเนี้ยน่าจะไม่ใช่สาเหตุที่คุณผู้หญิงคนนี้เขามีอาการแบบนี้ครับน่าจะไม่ใช่อย่างไรก็ตามมันอาจจะหมายความว่าเป็นใช้ยาตัวอื่นก็ได้เช่นสมมุติว่าเรามีการตาแดงเจ็บคอมากๆแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายมากๆนะครับหมอเขาอาจจะคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการติดเชื้อไวรัสที่มันทำให้เรามีอาการหนักแล้วรุนแรงดังนั้นเนี่ยบางคนเขาจะฉีดยากลุ่มที่เราเรียกว่าNSAIDs เข้าไปอย่างที่เมื่อกี้เราบอกเลยนะครับเช่นฉีดไดโคฟินักอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปในร่างกายเพื่อลดอาการอักเสบลดอาการปวดและไอตัวนี้นี่แหละครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดสตีเวนจอห์นสันซินโดรมดังนั้นในกรณีของคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมยังไม่มีข้อมูลของทางแพทย์ผู้รักษานะครับมันจะบอกได้ค่อนข้างจะยากหน่อยว่าอะไรที่ทำให้เกิดสตีเวนจอห์นสันซินโดรมในกรณีนี้นะครับสิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นสตีเวนจอห์นสันซินโดรมตั้งแต่แรกเพราะว่ามีการติดเชื้อบางอย่างเพราะก่อนหน้านั้นถ้าไม่มีการใช้ยาอะไรมาก่อนก็ต้องเป็นจากการติดเชื้อซะส่วนใหญ่นี่อันที่1นะอันที่2ที่เป็นไปได้ก็คือแต่มันน้อยกว่าอันที่2คือยาที่เขาไปซื้อมากินเองตัวนี้เป็นไปได้แต่น้อยหน่อยแต่ผมไม่รู้มันยาอะไรแล้วไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นยาที่เขาเคยกินมาก่อนจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นต้องคิดไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อันที่3ก็คือยาที่หมอฉีดเข้าไปนะครับยาที่หมอฉีดเข้าไปในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น NSAID ก็ได้ที่ทำให้แพ้เพราะว่าถ้ามันเป็นแอนตี้ฮิสตามีนแล้วล่ะก็เคสนี้จะเป็นเคสแรกของโลกที่เขียนรายงานดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆนะผมต้องเห็นใจหมอมากๆเลยนะครับเพราะว่ายาแอนตี้ฮิสตามีนเนี่ยมันไม่มีใครเขาแพ้กันถ้าจะแพ้มันก็เป็นเคสแรกของโลกที่จะแพ้แบบนี้นะฮะอย่างไรก็ตามมันมีรายงานการแพ้อีกชนิดหนึ่งนะฮะที่เราเรียกว่า anaphylaxisคลอร์ฟินิรามีนเคยมีรายงานว่ามันทำให้เกิด anaphylaxis ได้แต่ยังไม่มีใครเขียนรายงานว่ามันทำให้เกิดสตีเวนจอห์นสันได้ครับดังนั้นในกรณีของสาเหตุการเกิดโรคนี้ผมยังไม่แน่ใจจะเป็นหนึ่งในพวกนี้นี่แหละที่เราเล่าไปทีนี้มาถึงกรณีของสตีเวนจอห์นสันซินโดรมก่อนว่าเป็นแล้วมันยังไงนะฮะผมก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าคุณผู้หญิงเนี่ยถือว่าโชคดีมากเพราะว่าอัตราการตายของสตีเวนจอห์นสันซินโดรมนี่คือ1ใน4เลยนะหมายความว่าคุณ4คนที่เป็นคนหนึ่งจะตาย3คนรอดนะครับเขาเป็นคนที่รอดมาได้นะแต่รอดมาได้ก็มีผลข้างเคียงระยะยาวเหมือนกันนะครับ
ขอลงลึกสตีเวนจอห์นสันซินโดรมสำหรับคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือทางแพทย์เข้ามานิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการรักษาว่ามันต้องทำยังไงเป็นวิธีพิเศษนะครับสตีเวนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือมันจะมีเซลล์ตัวหนึ่งนะครับเซลล์ตัวหลักๆที่ใช้ในที่เกิดการทำลายผิวหนังเนี่ยเซลล์ตัวนี้เราจะเรียกว่า CD8 T cell นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจากยาหรือจากชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เช่นการติดเชื้อนะครับเข้ามาในร่างกายชิ้นส่วนนั้นเนี่ยมันจะเข้าไปในเซลล์ก่อนนะครับเข้าไปในเซลล์แล้วเนี่ยมันจะไปรวมกับโปรตีนในเซลล์นะครับพอมารวมกับโปรตีนในเซลล์ปุ๊บมันจะถูกส่งออกมาอยู่ที่ผิวเซลล์พอส่งมาอยู่ที่ผิวเซลล์ปุ๊บนี่มันจะเป็นสัญญาณที่แปลกประหลาดมากร่างกายเราไม่เคยเจอมาก่อนทำให้ร่างกายเราส่ง T เซลล์ที่มันเป็น CD8 T เซลล์มาเจอจับกับมันหลังจากนั้นจะเกิดปฏิกิริยา CD8 T เซลล์เนี่ยจะเริ่มทำลายผิวหนังทันทีนี่คือกลไกการเกิดนะครับโดยสิ่งที่ส่วนใหญ่จะเกิด Stevens-Johnson syndrome เนี่ยคือยาใช่ไหมครับยาโดยทั่วไปยาถ้าเราเอายาใส่เข้าไปอย่างเดียวไม่มีเซลล์เนี่ยนะมันไม่เกิดปฏิกิริยานะครับจะเกิดปฏิกิริยาได้ยานี้จะต้องรวมกับโปรตีนในเซลล์ชนิดหนึ่งนะครับยาเนี่ยในทางการแพทย์ในกรณีนี้สำหรับคนที่รู้เรื่องภูมิต้านทานวิทยาเนี่ยเขาจะเรียกว่า HAP10 นะ HAP10 โดยตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางภูมิต้านทานได้แต่มันต้องรวมกับโปรตีนสักตัวหนึ่งนี่แหละมันถึงจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางภูมิต้านทานนะครับดังนั้นมันต้องเริ่มจากมียาหรืออะไรสักอย่างเข้ามาก่อนนะครับรวมกับโปรตีนในเซลล์แล้วไปแปะไว้บนผิวเซลล์ทำให้ตัวภูมิคุ้มกันของเราก็คือ CD8 T เซลล์มันเดินมาเจอเสร็จปุ๊บมันเริ่มทำลายเลยนะครับอันนี้คือกลไกการเกิดแล้วมันก็มีสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเช่นtumor necrosis factor นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรามียานะอินเตอร์ลิวคินหรือว่ายาพวกต่างๆนะอินเตอร์ลิวคิน15อันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับภาวะนี้แต่เราไม่มียานะตรงนี้มันอาจจะสำคัญนิดนึงเดี๋ยวผมจะพูดต่อว่ามันสำคัญยังไงนะครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายภาวะ Stevens-Johnson syndrome แล้วทำไมมันถึงอันตรายนะครับสิ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือมันทำลายผิวหนังเราทั้งหมดเลยผิวหนังเนี่ยมันจะลอกนะครับลอกออกเหมือนหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะฮะพวกนี้ถ้าเราไปถูเนี่ยผิวหนังเรามันจะถลายออกมาทั้งแผ่นเลยนะฮะอันนี้เราจะเรียกว่า Nikolsky sign นะครับคือถูแล้วมันหลุดออกมานะฮะบางทีก็เป็นตุ่มน้ำใหญ่ๆตุ่มแล้วถูแล้วไอ้ตุ่มน้ำเนี่ยมันขยายไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็ Nikolsky sign นะครับมันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับเพราะว่าถ้าผิวหนังเราไม่มีปุ๊บเนี่ยเราจะเสียปราการที่เอาไว้กันเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้โดยตรงนะครับเราจะสูญเสียน้ำออกไปทางร่างกายสูญเสียเกลือแร่ต่างๆออกไปทางร่างกายที่มันเป็นผิวหนังที่มันเสียไปตรงนี้สูญเสียไปหมดเลยอุณหภูมิเราก็จะสูญเสียด้วยก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับเสี่ยงต่อการสูญเสียน้ำภาวะขาดน้ำเกลือแร่ผิดปกตินะครับภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำกว่าปกติถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยจริงๆร้อนกว่าถ้ามีการสูญเสียความร้อนไปอย่างรวดเร็วร่างกายเราจะเย็นลงเร็วและอันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับและนี่คือแค่ผิวหนังเท่านั้นเองมันยังมีอย่างอื่นอีกตานะครับอย่างของคุณผู้หญิงคนนี้เขามีตามัวมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเยื่อบุผิวตาเนี่ยตรงเปลือกตาด้านในแล้วก็ตรงเยื่อตาขาวเนี่ยมันอักเสบนะครับถ้ามันอักเสบมากเนี่ยบางทีมันติดกันเลยนะแกะไม่ออกเลยติดกันแล้วแกะไม่ออกบางครั้งเนี่ยพอหายปุ๊บไอ้ขนตาแทนที่มันจะออกมาข้างนอกใช่ไหมมันม้วนเข้าไปข้างในไปจิ้มโดนตาข้างในอีกก็อักเสบอีกนะฮะตาก็จะแดงมีความขุ่นอะไรพวกนี้ได้อย่างกรณีที่เขาเป็นนะครับในปากล่ะเป็นแผลเจ็บปากในปากบวมได้นะครับลงไปในปอดเกิดปอดอักเสบได้อันนี้เป็นอันตรายที่อันตรายมากนะครับแล้วก็ในระบบขับถ่ายบางคนถ่ายอุจจาระแล้วเจ็บมากเพราะว่าทางเดินอาหารมันมีปัญหาทางเดินอาหารบางคนก็คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องตับอักเสบจากโรคนี้ได้ทางเดินปัสสาวะอันนี้ก็ไม่รอดครับแล้วก็ในกรณีของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะมีอาการนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าอาจจะไม่กล้าเล่านั่นก็คือเวลาที่เยื่อบุทางเดินปัสสาวะอักเสบช่องคลอดอักเสบมันติดกันครับแล้วมันเจ็บมากบางคนปัสสาวะตอนที่เป็นอยู่ในแสบมากเลยแสบสุดๆเลยมันทำให้ไม่กล้าปัสสาวะต้องกลั้นไว้นะครับกลั้นไว้ก็จะเกิดการคั่งของปัสสาวะแล้วก็มีปัญหาต่างๆตามมาดังนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยบางทีเราต้องใส่สายส่วนปัสสาวะเพื่อให้เขาไม่เจ็บไม่ต้องปัสสาวะด้วยตัวเองไม่ฉะนั้นมันเจ็บมากนะครับนี่ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่เราเจอได้แล้วต่อให้หายแล้วนะพวกนี้ก็จะมีปัญหาต่างๆระยะยาวได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นในระยะสั้นเวลาเราดูแลยังไงนะครับแน่นอนถ้าผิวหนังเรามีปัญหาเราต้องทำแผลทุกวันในการทำแผลก็ต้องเป็นการทำแผลแบบพิเศษนะโดยที่ส่วนใหญ่แล้วไอ้หนังที่มันหลุดออกมาเราจะไม่เอาออกเราจะปล่อยไว้งั้นนะครับเพราะถ้าเราอย่างอื่นมาแปะเนี่ยคุณคิดดูถ้าคุณเอาปาสเตอร์แปะเข้าไปคุณดึงออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะผิวมันหลุดออกมาเป็นยวงเลยนะไม่ได้นะเจ็บมากเลยนะต้องแปะไว้อย่างนี้นะครับทำแผลทุกวันนะแล้วก็ต้องให้สารน้ำให้เพียงพอเพราะว่าน้ำมันระเหยไปเยอะแก้ไขเกลือแร่ให้เพียงพออุณหภูมิในห้องนั้นก็ต้องอุณหภูมิห้องอุ่นนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราสูญเสียความร้อนมันก็แย่ร่างกายเราจะมีปัญหาเต็มไปหมดแต่ถ้าเราอยู่ในห้อง ICU ล่ะห้อง ICU เป็นห้องแอร์เย็นนะครับไม่ได้ห้องคนไข้ที่เป็นคนไข้แบบนี้จะต้องทำให้มันอุ่นไม่งั้นเนี่ยแย่แน่นอนจะมีปัญหาต่างๆตามมาเยอะนะครับอันนี้คือการดูแลด้านผิวหนังแล้วก็สารน้ำเรื่องของอาหารสำคัญมากบางคนกินไม่ได้เลยมันเจ็บปากนะครับก็ต้องให้สารอาหารบางทีต้องให้สารอาหารพิเศษทางน้ำเกลือมันไม่ใช่น้ำเกลือปกติที่เราให้นะแต่มันจะเป็นสารอาหารแบบเราเรียกว่า total parenteral nutrition นะครับหรือ peripheral nutrition ก็ได้ก็คือเป็นการรวมพวกแคลอรี่ต่างๆเนี่ยแล้วก็เกลือแร่วิตามินในสารน้ำเนี่ยให้เข้าไปทางเส้นเลือดนะบางกรณีอาจจะต้องทำแบบนั้นเพราะเขากินไม่ได้จริงๆนะฮะก็ต้องมีการดูแลพวกนี้ไว้ด้วยเหมือนกันยาฆ่าเชื้อเราจะไม่ให้เราจะให้ก็ต่อเมื่อมีอาการของการติดเชื้อเท่านั้นนะเราจะไม่ให้แบบป้องกันไปก่อนนะเรื่องตาอันนี้ต้องมีการหยอดตาประจำนะครับและสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆแล้วที่ต่างประเทศเราทำกันก็คือว่าเราจะใช้รกมาแปะรกเด็กนี่แหละนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันไม่ให้ตามันเสียไปแล้วก็ลดภาวะความปัญหาข้างเคียงที่จะเกิดในระยะยาวเราจะมีรกเด็กที่เรามาบริจาคนี่แหละมาแปะตาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการรักษาอันหนึ่งที่ทางการแพทย์เราใช้กันนะมีการหยอดตามีการดูซิว่าถ้าตาตรงไหนมันติดเราต้องแยกออกนะครับบางทีเราต้องใส่ตัวที่มันแยกไม่ให้ตัวลูกตาของเราเนี่ยติดไปกับหนังตาเราทั้งข้างบนข้างล่างมันจะมีตัวแยกสอดเข้าไปนะอันนี้ต้องให้หมอตาเป็นคนทำแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอมันหายแล้วถ้าหนังตากับตาขาวเรามันติดกันเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะกรอกตาก็ลำบากเจ็บก็เจ็บนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งรักษาดูแลเรื่องดวงตาซึ่งต้องให้หมอตามาเป็นคนดูแลด้วยนะครับที่เรากลัวก็คือเกิดการอักเสบทั่วร่างกายในบางครั้งเนี่ยทำให้อวัยวะต่างๆล้มเหลวแล้วอันนี้นำไปสู่ความตายได้นะครับเสียชีวิตได้นะปอดเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงได้และที่สำคัญจิตแพทย์เนี่ยต้องมาดูแลคนพวกนี้ร่วมด้วยเพราะว่ามันเป็นการเจ็บป่วยที่ทรมานมากนะครับไม่ใช่แค่คนไข้นะครับครอบครัวและญาติที่มาเยี่ยมเนี่ยก็ทรมานไปด้วยนะฮะดังนั้นอันนี้เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องเป็นการดูแลพิเศษของคนไข้อยู่ในหน่วยปกติเราจะให้ดูแลในหน่วยไฟไหม้นะครับเพราะว่าไฟไหม้เนี่ยจะมีการสูญเสียผิวหนังนะคนพวกนี้ก็จะดูแลในหน่วยเดียวกันนะครับแล้วก็มีการดูแลสาขาของหลายๆคนร่วมกันนะฮะทีนี้พอสตีเฟนจอห์นสันซินโดรมเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเอายาที่มันทำให้เกิดปัญหาออกไปแล้วหรือว่าปัญหาตอนแรกมันจะหายไปแล้วนะตัวโรคมันยังดำเนินต่อได้ประมาณสัก7 ถึง 9 วันนะเช่นสมมุติว่าอาการแรกที่เขาจะเป็นสมมุติว่าตอนนั้นไอเหตุผลที่เกิดขึ้นคือยาที่เขาไปซื้อมากินเองเนี่ยหยุดยานั้นไปแล้วต่อให้คุณทำอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่7 วัน 9 วันนะครับตรงนี้จะไปลดมันลงมาได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแล้วเราใช้ยาอะไรนะเพราะเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยเหมือนเป็นการรักษาแบบประคับประคองนะครับมีอะไรแก้ไขก็ตรงนั้นแต่มีการรักษาเฉพาะนะครับซึ่งมีด้วยกันอยู่2แบบที่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีผลดีแต่มันต้องเริ่มการรักษาภายใน48 ชั่วโมงนับตั้งแต่มีอาการถ้าช้ากว่านั้นมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วครับนะยาอะไรที่เราให้เมื่อตะกี้เนี่ยผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ CD8 นะ CD8 T cell T cell เนี่ยมันมีอาหารของมันตัวหนึ่งจะชื่ออินเตอร์ลิวคิน 2นะครับเราสามารถไปยับยั้งตัวนี้ได้ด้วยการกินยาตัวหนึ่งเรียกว่าไซโคสปอรินเนี่ยเป็นยากดภูมิตัวหนึ่งนะฮะซึ่งปกติผมก็ใช้กับคนไข้ปลูกถ่ายปอดเหมือนกันใช้ตัวนี้เนี่ยเข้าไประยะแรกๆเนี่ยมันจะสามารถช่วยได้ครับกินต่อเนื่องเช้าเย็นไปเรื่อยๆจนกระทั่งอาการมันเริ่มดีขึ้นก็ส่วนใหญ่จะประมาณสัก1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วค่อยหยุดนะครับอีกตัวหนึ่งถ้าเราไม่สามารถกินตัวนี้เข้าไปได้เนี่ยก็จะมียาที่เรียกว่าอีธาเนเซปอีธาเนเซปเนี่ยก็มีคนศึกษามาว่ามันใช่แล้วก็สามารถที่จะย่นระยะเวลาการเกิดปัญหาพวกนี้ได้แล้วก็ไอ้พวกผิวหนังของเราเนี่ยมันจะหายเร็วขึ้นนะครับมียา2ตัวนี้เท่านั้นนะที่
มีโอกาสช่วยได้อีธาเนเซปเนี่ยมันจะไปต่อต้านตัวtumor necrosis factor alpha นะครับมี2ตัวเนี้ยที่เราให้กันนะแต่ต้องให้เร็วถ้าเราให้ช้าเนี่ยไม่ค่อยได้ผลนะครับหมอรุ่นสมัยก่อนเนี่ยจะไม่รู้จักวิธีนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าเขาไม่เคยให้นะครับแล้วก็จะกลัวเพราะยา2ตัวนี้มันเป็นยากดภูมิต้านทานและสิ่งที่เขากลัวคือการติดเชื้อเนื่องจากเมื่อกี้ผมบอกว่าผิวหนังหลุดลอกออกหมดปุ๊บเนี่ยเชื้อมันเข้าไปได้ง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าให้ยากดภูมิเหล่านี้นะครับแต่มีงานวิจัยจริงๆแล้วว่ามันให้เร็วมันจะได้ผลแล้วก็ช่วยได้นะครับนอกเหนือจากยาตัว2ตัวนี้แล้วเนี่ยตัวอื่นมีคนเคยทำวิจัยแต่ว่าไม่ได้ผลแล้วก็ไม่ดีด้วยเช่นสเตียรอยด์เช่น intravenous immunoglobulin หรือทำ plasma pheresis หรืออะไรพวกนี้ไม่ได้ช่วยเลยนะครับดังนั้นไม่มีใครใช้แล้วนะและมียาแค่2ตัวนี้เท่านั้นที่อาจจะพอช่วยได้ทีนี้ผ่านระยะ 7-9 วันที่โรคมันดำเนินไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผิวหนังจะค่อยๆดีขึ้นจะใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับกว่ามันจะเริ่มดีขึ้นนะหลังจากหายแล้วนี่แหละนั่นละปัญหาแล้วครับเพราะมันจะมีผลข้างเคียงระยะยาวอย่างที่คุณผู้หญิงคนนี้เป็นมานะฮะตาก็ในกรณีมีปัญหานี้ต้องไม่ให้หมอตาเขาดูนะอาจจะต้องทำการผ่าตัดตาหรือช่วยมีทำเลนส์ตาเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ต้องปรึกษาคุณหมอตาแล้วนะฮะผิวหนังนี่อันนี้ต้องใช้เวลานะครับมันจะไม่ได้อยู่ๆแล้วก็ผิวหนังกลับมาเป็นปกติได้นะตรงนี้ต้องไปดูเลยว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับส่วนเรื่องการปัสสาวะบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปัสสาวะที่มันมีความผิดปกตินะครับช่องคลอดมันบางคนเป็นช่องคลอดแห้งไปเลยนะเวลามีเพศสัมพันธ์นี่ก็จะเจ็บมากได้ตรงนี้ก็ต้องไปรักษากันนะครับรวมทั้งบางคนเนี่ยมีอาการปวดทั้งร่างกายนะเป็นภาวะปวดเรื้อรังจากตัวโรคนี่แหละนะผิวหนังบางคนไปโดนมันก็ยังเจ็บมันคันมันยิกอย่างเงี้ยตลอดเวลาอันนี้ต้องมีการรักษาตามอาการนะครับหลังจากที่รักษาสตีเวนจอห์นสันซินโดรมหายแล้วเนี่ยไอยาเมื่อกี้ที่ผมบอกนะคืออีธาเนเซปนะครับหรือไซโคสปอรินเราไม่ให้ต่อแล้วนะให้ต่อไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับหลังจากที่มันหายแล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยยาพวกนั้นไม่มีประโยชน์ละเราต้องมาดูแลรักษากันตามอาการตามระบบที่ว่ามันมีอาการอะไรเราก็รักษาแบบนั้นเรื่องปอดบางคนมีอาการทางปอดเรื้อรังเช่นไอเรื้อรังนะครับหลอดลมมันอักเสบนะครับเกิดภาวะที่เหมือนกับหลอดลมมันตีบตันไปพวกนี้ก็ต้องไปรักษาถ้ามีอาการเหนื่อยง่ายนะครับไออะไรพวกนี้อันนี้ต้องไปดูแล้วเพราะมันเป็นจากตัวสตีเวนจอห์นสันซินโดรมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ภาวะนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแหละมันก็มีหลายอย่างนะครับที่เราต้องรู้แล้วก็สุดท้ายเคสนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องไปดูด้วยว่าเหตุผลที่เกิดสตีเวนจอห์นสันซินโดรมขึ้นมาเนี่ยคืออะไรนะครับคืออะไรใช่ยาที่ไปซื้อมากินเองไหมใช่ยาที่หมอฉีดหรือเปล่าเพราะถ้ายาที่หมอฉีดมันใช่ยาแก้แพ้จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นยาแก้แพ้จริงๆนะเคสนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันเป็นเคสแรกของโลกได้เลยนะแต่ถ้าไม่ใช่ยาแก้แพ้เป็นยาNSAIDs เนี้ยเข้าเขาหน่อยอาจจะใช่นะครับแล้วก็ต้องไปพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าไอ้ตอนแรกที่เริ่มมีอาการตาแดงและเจ็บคอนั้นมันไม่ใช่สตีเวนจอห์นสันซินโดรมเพราะถ้ามันเป็นสตีเวนจอห์นสันซินโดรมก็แปลว่าคนนี้สตีเวนจอห์นสันซินโดรมไม่ได้เกิดจากยาครับแต่อาจจะเกิดจากการติดเชื้ออะไรบางอย่างก่อนหน้านั้นซึ่งนี้จะมีผลสำคัญมากเนื่องจากว่าถ้าเรารู้ว่าแพ้ยาอะไรต่อไปเราจะหลีกเลี่ยงมันได้ถ้าเราไม่แพ้ยาอะไรแล้วกรณีสตีเวนจอห์นสันซินโดรมเกิดจากการติดเชื้อต่อไปในอนาคตถ้าเราต้องได้รับยาพวกนี้เราก็ได้รับได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลยาแก้แพ้ตัวนี้เราก็ฉีดได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยนะมันจะต้องมากังวลว่าเฮ้ยเป็นจากอะไรถูกไหมครับนั้นวันนี้ผมก็เล่าทางเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็คงจะต้องเป็นกำลังใจให้คุณผู้หญิงคนนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะรอฟังข้อมูลจากทางผู้รักษานะครับว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือไปจากที่ผมกล่าวหรือเปล่าแล้วก็มีอะไรที่ผมไม่ทราบอีกไหมเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมสรุปวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลแน่นอนจากผู้รักษากับผู้รับการรักษามันต้องมีความไม่ตรงกันคลาดเคลื่อนกันหรือบางทีเข้าใจไม่ตรงกันหลายครั้งที่มีคดีหรือมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลของตัวเองแล้วมันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการสื่อสารเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอมันมีปัญหาตรงนี้ปุ๊บก็จะต่างคนต่างไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมานะฮะก็อยากจะฝากถึงน้องๆจบใหม่ด้วยนะครับว่าเวลาที่เราดูแลรักษาคนไข้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการสื่อสารคุยกับเขาให้เข้าใจนะครับให้เวลาเขาให้เข้าใจแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถป้องกันอะไรได้หลายๆอย่างรวมทั้งจะทำให้คนไข้แล้วก็ญาติเนี่ยร่วมมือการรักษากับเราได้ดีขึ้นด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ